ฮ่าอร่อยวะอร่อยจริงเนี่ยสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับเป็นคลิปสั้นๆในเรื่องของการทำเมนูอาหารแบบง่ายๆในครัวเป็นเพื่อนคุณแบบนี้นะมีน้องเขียนมานะครับบอกว่าให้ทำเมนูง่ายๆหน่อยได้ไหมครับพี่ทิ้งที่ผ่านมานี่มันไม่ง่ายหรอกครับมันก็โคตรง่ายแล้วนะแต่ว่าวันนี้เอาง่ายกว่าเดิมอีกง่ายเข้าไปอีกนะครับก็คือเรามีเห็ดเหลืออยู่เขามีชะอมทอดไข่ไอ้นั่นก็ไข่นี่ก็ไข่ใส่ไข่ผัดไข่ทอดไข่ได้หมดวันนี้จะลองทำเห็ดชุบไข่ทอดแล้วก็เอามายำด้วยเพื่อความแซ่บได้2เมนูนะในเทปนี้นะครับก็คือทำแบบเดียวกันนี่แหละครับแต่ทำเป็นแบบ2อย่างก็คือรสชาติแบบจืดๆเด็กๆทานได้กับอีกรสชาติหนึ่งแซ่บๆสำหรับคนที่ชอบกินแบบสไปซี่ไปลุยกันเลยลองดูซิว่ามันจะง่ายแค่ไหนนะครับเนี่ยเราได้เห็ดชุบไข่อร่อยแล้วครับเพราะว่าเราปรุงรสไปในไข่ด้วยแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งหนึ่งนะเอามาทำยำสำหรับคนชอบแซ่บๆโอเคครับยำเห็ดเพิ่งเคยกินครั้งแรกนัวลองแบบไม่แซ่บดิเนี่ยแบบไม่แซ่บเนี่ยจืดๆใช่ไหมอันนี้ขอใช้มือหยิบนะมีเสน่ห์อ่ะอร่อยครับ
เสร็จสิ้นแล้วนะครับเมนูง่ายๆตามคำขอนะครับขอมาแบบง่ายก็ทำแบบง่ายสุดแถมมันอร่อยมากๆด้วยท้าให้ลองนะแต่ว่าอย่างที่บอกมันต้องมีวิริสมาลาด้วยซอสสำหรับปรุงรสนิดนึงนะง่ายไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมนะในทุกๆคลิปนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยลิงก์ด้านล่างนะครับมีลิงก์สินค้านะครับลองเข้าไปแวะชมดูแล้วก็ซื้อหาไว้ติดบ้านทำอาหารง่ายๆในช่วงเวลาที่เรามีวัตถุดิบน้อยหรือว่าเงินเราเหลือน้อยนะครับเรามีอะไรที่มันเป็นเขาเรียกซื้อมาเก็บได้เล็กๆน้อยๆเราก็เอามาผสมทำอาหารแบบง่ายๆสำหรับคนในครอบครัววันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับอาหารที่ดีสะอาดอร่อยปลอดภัยพบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ